ตัวนี้ต้องส่งแรงดันเข้ามาเมื่อตัวนี้ส่งแรงดันเข้ามาเขาก็จะดึงแรงดันตรงนี้ลงไปนะครับดึงให้หายเลยนะคราวนี้ระบบการทำงานของติ๊กครับเวลาที่ผมจะสั่งให้ติ๊กทำงานผมก็จะกดที่หน้าเครื่องไอ้สายนี่แหละนี่ครับSW นะไอ้สายตัวนี้ครับเวลากดปั๊บเนี่ยไฟ24โวลต์จะวิ่งมาตรงนี้ครับจะวิ่งมากดปั๊บไฟ24โวลต์ DC วิ่งมาที่ขา B ได้ในความเป็นจริงนี่เขาอาจจะผ่าน R ผ่านอะไรบ้างนะครับผมเขียนง่ายๆนะเขียนให้ดูแบบตรงไปตรงมาประมาณนี้ตรงนี้เหมือนกันครับตรง 4.8 โวลต์นี่อาจจะมีผ่าน R ผ่าน L ผ่าน C อะไรก็แล้วแต่เขานะครับแต่เราเขียนตรงๆมาตรงนี้ก่อนพอกดไฟ24โวลต์ปื๊ดเข้ามานะครับไฟวิ่งเข้ามาแล้วไฟวิ่งเข้ามาครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานครับทำงานเกิดอะไรขึ้นตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เหมือนกันนะครับสวิตช์เหมือนกันเขาจะดึงไฟ24โวลต์ให้วิ่งลงตรงนี้เลยครับอันนี้ไฟ24นะเนี่ยพอตัวนี้ทำงานไฟ24ลงกราวครับลงกราวนะลงกราวเสร็จเกิดอะไรขึ้นพอลงกราวเสร็จไฟหายไปแล้วตัวนี้ไม่ทำงานครับตัวนี้เกิดอยู่ว่างๆของเขาไม่ทำงานไม่เกิดอะไรขึ้นพอไฟไม่เกิดอะไรขึ้นไฟ 4.8 โวลต์ก็ไม่หายครับไม่หายเสร็จไอ้แผงบนนี่ก็ทำงานได้ตามปกติหลักการจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อไหร่ที่ไฟหายคราวนี้เมื่อไหร่ที่ไฟหายก็คือจุดนี้เราไม่ได้สั่งครับผมไม่ได้กดไฟ24ก็ไม่เข้ามาพอไม่เข้ามาเสร็จตรงนี้ไม่ทำงานครับพอไม่ทำงานเสร็จก็เหลือแต่ไฟ24ที่อยู่ตรงนี้ครับลักษณะวงจรจะเท่านี้ครับจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากคราวนี้เรามาพิจารณาในส่วนของเราครับอันนี้หลักการทำงานแล้วนะเราจะต้องตรวจสอบยังไงครับคราวนี้จุดที่ต้องตรวจสอบคือจุดนี้ครับจุดไหนเอ่ยคือจุดนี้เลยจุดนี้อยู่ตรงไหนต่อไฟจากจุดนี้วิ่งมาจุดนี้มันอยู่ตรงไหนแล้ว 4.8 โวลต์นี่มีไหมมีหรือหายนี่วิ่งมาถึงตรงนี้ไหม 4.8 โวลต์นี่วิ่งเข้ามาถึงตรงนี้ไหมเนี่ยถึงตรงวงจรนี้ไหมก็ตามหลักก็คืออยู่ในจุดนี้ไหมมีไหมนะครับอันดับแรกหาดูก่อนว่าเส้นไหนเส้นที่ออกจาก IC ตัวเนี้ยเราอยู่ในแผงตั้งเรารู้แล้วว่าอยู่ที่พินที่18พิน18เนี่ยเขาต่ออยู่จุดไหนนะครับต่ออยู่จุดไหนคอนเนคเตอร์จุดไหนซึ่งตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับปกติจะเป็นสีนี้แล้วไอ้เจ้าสีน้ำเงินเนี่ยจะวิ่งต่อลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับคราวนี้มีอะไรที่แปลกๆนิดๆหน่อยๆเราสั่งงานได้เราสั่งให้ระบบติ๊กทำงานได้ตัดติ๊กตอกได้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับโอเคครับคราวนี้เราก็มาลงมือปฏิบัติกันนะครับเราก็จะไล่อยู่ 2-3 จุดนะครับตามไดอะแกรมของเรานะครับถ้าเรามีธงแล้วล่ะมันก็จะไปได้ง่ายนะครับอันที่1ก็คือเราเริ่มจากพินนี้นะครับพิน18กับขา8นะครับว่าตรงกันไหมนะครับเราก็ลองไล่ดูก่อนนะครับจากนั้นเราก็ไล่จากไหนอีกไล่จากขา18หรือว่าพิน18ของบอร์ดตรงนี้นะครับวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงไหนมาสายสีน้ำเงินไหมโดยประมาณนี้นะครับลองดูนะลองดูก็ต้องเริ่มเช็คจากตรงนี้นะครับเราต้องเริ่มเช็คว่าขาไหนเป็นขาไหนอันนี้ขา8นะครับอ่านไกด์ไลน์ก่อนนะตรงนี้คือขา8นะครับขา8ใช่ไหมยากมากนะครับไล่ยากนะขา8นะขา8เนี่ยครับอันนี้คือขา8นะอาจจะไม่เห็นนะโดยประมาณแล้วกันนะครับโดยประมาณนะไฟเข้ามาหน่อยนี่นะครับอันนี้คือขา8ครับขา8อยู่ตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8ขา8อันนี้เราไล่ให้เจอครับขา8จากนั้นขา8ก็จะออกมาที่พิน18เราก็กรีดอย่างนี้เลยครับเนี่ยพินนี้ครับพินนี้นะเนี่ยออกมาตรงนี้ครับลองนับลองไล่ดูนะครับอันนี้ในวิดีโอในกล้องนี่ผมนับขาให้ยากนะก็คือขานี้นะจากนั้นครับพิน18เนี่ยหรือว่าพิน8ลงมาที่พิน18ตรงนี้
นะครับเขาจะวิ่งมาตรงนี้ครับเขาจะวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาไอ้3-4ตัวนี่แหละวิ่งมาเราก็กรีดเลยครับแต่เราไม่เห็นเห็นไหมครับแต่เราไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามันดังเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้อันดับแรกปัญหาอยู่ตรงนี้เราหาให้เจอนะเราหาให้เจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคราวนี้มันผ่านอะไรนี่ครับเจอไหมไม่เจอมีสายอยู่แค่3เส้นนะแต่มีคอนเนคเตอร์อยู่1 2 3 4เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เนี่ยสายสีน้ำเงินที่ผมพูดไปโดยเบื้องต้นอยู่ตรงนี้เนี่ยกรีดยังไงก็ไม่เจอครับปัญหาเลยอยู่ตรงนี้ปัญหาเลยอยู่ตรงนี้นะเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้โอเคทำไมเราถึงสั่งงานได้คราวนี้ทำไมเราถึงสั่งงานติ๊กได้อยู่สั่งแล้วโซลินอยด์ก็ทำงานตึกตักตึกตักเพราะว่าจุดนี้ครับเพราะว่าจุดนี้เขาทำงานได้แรงดันไฟ24โวลต์ครับ24โวลต์จะอยู่ที่สายดำสายแดงไอ้เจ้าสายดำสายแดงอยู่ตรงไหนเอ่ยเนี่ยสายดำสายแดง24โวลต์ครับวิ่งไปป้อนชุดข้างล่างแล้วนะครับแต่ไอ้4.8โวลต์นี่มันไม่วิ่งไปถึงบอร์ดข้างล่างก็เลยทำงานไม่ได้ครับตรงนี้เป็นสวิตช์นะเนี่ยตรงนี้เป็นสวิตช์รับไฟ24ครับรับไฟ24นะเวลากดปั๊บไฟ24ก็วิ่งเข้าไปในวงจรเขาผ่านตัวเนี้ยนะครับผ่านตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองดูครับเราเช็คระบบอื่นๆดูนะลองดูครับจะเช็คได้ยังไงคราวนี้อันนี้คือสวิตช์นะสวิตช์ลองดูครับเนี่ยเราเช็คสวิตช์ที่หน้าเครื่องนะครับเราเช็คทุกอย่างเวลาบางทีอาการไม่ได้เป็นลักษณะนี้นะครับหน้างานคนละแบบกันแต่หลักการก็จะตรวจสอบเหมือนกันอย่างนี้ผมจะเช็คนะตรงนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ถ้าเรากดก็ต้องดังปี๊ดปี๊ดนะครับดังไหมไม่ดังเดี๋ยวนะสวิตช์อยู่ตรงไหนเอ่ยสวิตช์อยู่ตรงนี้ผมดันไปถอดของเขาออกนะครับตกใจหมดทำไมมันไม่ดังเนี่ยตรงนี้ไอ้ลูกกลมๆนี่คือสวิตช์ครับไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยตอนแรกๆที่ผมซ่อมนี่ผมก็งงเหมือนกันว่าเอามาทำไมนะครับเขาเป็นขดลวดพันเพื่อการสัญญาณรบกวนพันอะไรต่างๆนานาของเขานะครับตามหลักการนะเนี่ยหลักการนะตรงติดบ้างไม่ติดบ้างสวิตช์ผมพังไปแล้วมั้งเนี่ยอันนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เลยประมาณนี้นะเนี่ยครับพอเรากดหน้าเครื่องปื๊ดนะครับปื๊ดกดแล้วอะไรขึ้นกดแล้วเขาจะเอาไฟครับนี่ไฟอยู่ตรงนี้นี่ไฟอยู่ตรงนี้ไฟจากหลักนี้วิ่งมาหลักนี้ครับแล้วก็ทะลุเข้าไปเป็นวงจรเขาเท่านั้นเองครับเป็นสวิตช์นะเป็นสวิตช์แรงดันไฟนะครับเราลองดูไฟเขาอยู่ตรงไหนเขานี้สายดำสายแดงนะเนี่ยสายดำสายแดงเขาจะต่ออยู่หลักไหนเนี่ยครับเนี่ยเท่านั้นเองนะคือสายแดงครับเนี่ยคือสายแดงนะสายแดงนะครับอาจจะเป็นบวกนะเป็นบวกก็ต่อมาตรงนี้ครับจ้ำมาตรงนี้แล้วก็ต่อไฟเข้าไปแล้วไฟตรงนี้ก็วิ่งผ่านวงจรเข้าไปนะครับประมาณนี้นะสายดำสายแดงนะเราต่อนะเราไล่ดูครับสายดำกับสายแดงเนี่ยสายดำกับสายแดงลองดูครับดำกับแดงคืออะไรลองไล่ต่ออีกอันนี้คือดำอันนี้คือแดงลองดูดำเป็นกราวไหมเนี่ยดำเป็นกราวนะครับแดงคราวนี้แดงเป็นไฟบวก24ครับจะต่อกับไดโอดตัวนี้ครับนี่ครับเป็นไฟบวกอันนี้บวก24โวลต์บวกกับลบเองนะครับนี่บวกกับลบนะผมแต้มไว้ก่อนอันนี้คือไฟบวกบอร์ดทั่วไปที่เขามีนั่นแหละนะครับแต้มก็ไม่ได้ปากกาผมนี่อันนี้บวกนะบวกกับลบนะครับบวกกับลบแล้วก็สายซอฟต์สตาร์ทก็คือสายสวิตช์ที่เรามีปัญหาเราก็ต้องไล่ครับไล่แล้วไปไหนมาไหนเท่านั้นเองตรงนี้ดำกับแดงพอดำกับแดงไฟบวกไฟลบวิ่งลงมาที่บอร์ดตรงนี้นะครับบอร์ดตรงนี้เขาก็จ่ายไฟเข้าไปวงจรก็ทำงานครับก็ตัดต่อได้ปกติ
สวิตช์ไม่เสียนะสวิตช์ไม่เสียนะครับสวิตช์หน้าเครื่องไม่เสียระบบสั่งงานได้โซลีนอยด์ทำงานตึกตักได้ แล้วเขาอยู่ตรงไหนครับคราวนี้เวลาเขาออกมานะเวลาเขาออกมาจากพิน18ครับพิน18อยู่ด้านล่างก็จะวิ่งผ่านนี่แหละหน้าเครื่องตรงนี้ครับหน้าเครื่องตรงนี้นะหน้าเครื่องตรงนี้แล้วก็อ้อมมาด้านนี้ครับลองเช็คครับคราวนี้ลองเช็คอันนี้สายน้ำเงินนะครับสายน้ำเงินสายน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คสายน้ำเงินนะสายน้ำเงินอยู่ตรงนี้แล้วเขาวิ่งมาตรงไหนของบอร์ดเขาจะวิ่งมาที่แถวหน้าเครื่องตรงนี้ครับนี่แถวนี้เนี่ยครับวิ่งมาแล้วนี่เนี่ยเห็นไหมเขาวิ่งผ่านคอนเนคเตอร์จุดนี้ครับเนี่ยจุดนี้นะเนี่ยจุดนี้ครับแล้วก็ต่อเสร็จวิ่งเข้าไอตัวนี้แหละครับอาจจะเป็นคอยตรงนี้ที่ขาดก็ได้เนี่ยไอคอยตัวนี้ครับวิ่งเข้าที่คอยตัวนี้เนี่ยจากคอยตัวนี้ครับจะวิ่งมาที่ขา8 SG 3525ก็คือขานี้เนี่ยไม่วิ่งเลยครับไม่ผ่านมาเนี่ยไม่ผ่านเลยนะเนี่ยไม่ปี๊ดไม่ปาร์ตอะไรเลยนะครับไฟ 4.8 โวลต์ก็เลยลงไปที่บอร์ดไม่ได้ครับพอลงไม่ได้เสร็จเครื่องก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไฟไม่ถูกดึงกราวถูกดึงลงกราวไปนะครับเนี่ยผ่านคอนเนคเตอร์ตัวนี้เราเห็นแล้วเนี่ยคอยตัวนี้น่าสนใจที่สุดเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับคราวนี้เราก็เจอพระเอกนะครับพระเอกที่เป็นผู้ร้ายนะเนี่ยประมาณนี้นะเจ้าคอยตัวนี้ครับขาดนะลองวัดคอยดูครับคอยก็เป็นขดลวดเส้นลวดตัวหนึ่งนะครับที่พันมากับแกนเฟอร์ไลท์นะเนี่ยประมาณนี้ปิ๊กเดียวขาดเงียบกิ๊บเลยนะครับเราดูนะครับขาที่8ขานี้นะขาที่8จะต่อกับคอยด้านนี้นะครับเนี่ยปี๊ดนะครับจากคอยนะครับจากคอยตัวนี้นะจากคอยตัวนี้ครับจากคอยตัวนี้ก็จะมาต่อที่ขานี้นะครับหรือไม่ก็วิ่งมานี่เลยนะวิ่งมาสุดด้านนี้เลยเอานี้ออกนะเนี่ยครับด้านนี้นะเนี่ยครับต่อเลยนะต่อตรงนี้นะครับผ่านคอยนะครับผ่านคอยก็จะเข้าที่ขา8เนี่ยออกจากขา8นะครับออกจากขา8ก็เข้ามาที่คอยออกจากคอยตรงนี้นะครับเนี่ยคอยขาดเท่านั้นเองนะครับปัญหาคือว่าใช้ค่าเท่าไหร่นะครับก็ต้องสืบดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะค่าต่ำๆนะครับค่าต่ำๆแค่หน่วงวงจรหน่วงอะไรต่างๆนะครับให้ทำงานให้ราบเรียบมากขึ้นนะครับไม่มีสัญญาณรบกวนประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปหามานะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับต่อกันนะครับหลังจากที่ผมจัดการเจ้าคอยตัวนี้เรียบร้อยนะครับก็เอาตัวเดิมนะครับเอาตัวเดิมแล้วเราก็แกะออกรื้อพันใหม่นะครับรื้อพันใหม่นะก็ตอนที่แกะออกนี่ก็จะขาดอยู่ตรงนี้ครับขาดแค่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับขาดนะก็เอาขดลวดตัวเดิมนะครับก็พันไม่ครบสัก1 รอบ2 รอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะประมาณนี้แหละลองดูครับเราลองวัดความต้านทานดูนะวัดโอห์มปิดดูนะครับเนี่ยได้แล้วนะถ้าวัดโอห์มปิดก็จะได้อยู่ประมาณสัก0 โอห์ม1 โอห์มไปประมาณนี้นะครับเราจะวัดอะไรไม่ได้เราก็ต้องใช้เครื่องวัดเจ้าตัววัดคอยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้จะวัดได้ไหมลองดูนะเครื่องนี้นะลองเปิดดูครับอยากรู้ว่าเท่าไหร่นะกดโอเคตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปขาที่2ขาที่3ขาไหนก็ได้นะครับใส่เข้าไปลองดูนะเป็นยังไงใส่เข้าไปกดเทสครับจะขึ้นเท่าไหร่ขึ้นไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณ 0.09 มิลลิเฮนรี่นะครับ 0.09 นะมันเท่าไหร่ก็เท่านี้แหละแล้วกันนะครับประมาณนี้นะความต้านทานก็ประมาณ 0.46 โอห์มนะครับถ้าหาไม่ได้ก็คงจะใส่ความต้านทานสักครึ่งโอห์มหรือเปล่านะครับครึ่งโอห์มนะหรือไม่ก็หาคอยตัวอื่นนะครับที่ค่าใกล้เคียงกับตัวนี้โอเคนะครับค่าประมาณเท่านี้นะอาจจะตรงไม่ตรงนะครับก็ไม่ว่ากันคราวนี้ก็จะติดตั้งเลยนะครับผมก็จะทำการติดตั้งเข้าไปที่เจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราก็มาทดสอบกันดูครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ทำการติดตั้งเจ้าตัวคอยเข้าไปเรียบร้อยนะครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะเนี่ยครับผมยังไม่ได้ใส่ไอ้เจ้าตัวท่อหดนะก็จะเห็นลักษณะเป็นทองแดงอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยเอาตัวท่อหดครอบเข้าไปนะครับแล้วก็ลนด้วยความร้อนก็จะโอเคกันฝุ่นกันอะไรเข้าไปนะครับคราวนี้เปิดเลยนะครับลองดูก่อนนะปกติเปิดแล้วเนี่ยไฟก็จะติดเลยนะครับตรงนี้นะเรายังจะไม่เช็คในส่วนของติ๊กนะครับลองดูก่อนถ้าเปิดแล้วก็จะติดนะครับถ้าก่อนที่เราใส่คอยเข้าไปนะครับประมาณนี้นะเปิดเลยนะครับเปิดแล้วเรียบร้อยนี้เปิดแล้วนะครับพัดลมก็หมุนทำงานปกติเนี่ยครับหลอดไฟก็จะไม่ติดนะก็จะเหมือนกับเราดึงไอส่วนนี้ออกพอดึงส่วนนี้ออกก็จะติดอย่างนี้นะครับอันนี้ไฟค้างนะผมเปิดอีกรอบหนึ่งนะ3 2 1เปิดนะเนี่ยครับพอเปิดปั๊บก็จะมีสัญญาณจาก SG 3525นะครับจะไม่วิ่งลงไปตรงขานี้นะครับจะไม่วิ่งลงไปตรงขานี้นะแล้วก็จะไม่มีการดึงไฟลงตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ปกติแล้วนะครับปกติแล้วสัญญาณวัดมาได้เรียบร้อยนะครับก็ลองใช้มิเตอร์วัดดูนะครับลองใช้มิเตอร์วัดเช็คดูนะครับก็ง่ายๆจากขา8 SG 3525นะครับขา8น่าจะเป็นประมาณขาไหนเอ่ยขานี้ไหมขานี้นะครับขานี้เราก็ดึงอันนี้ออกเลยจะอยู่ที่จุดสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินตรงนี้นะเนี่ยสีน้ำเงินนะครับเราก็เช็คเลยนะครับเนี่ยครับจะวิ่งตรงไปเลยนะครับวิ่งตรงนะเขาก็จะออกมาในจุดนี้นะครับจุดนี้นะมาจัมเปอร์ตรงนี้แหละเนี่ยจัมเปอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยจัมเปอร์ตรงนี้นะจัมตรงนี้ก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยครับจากตรงนี้ก็จะวิ่งมาที่ขา8นะครับเนี่ยขา8ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนละตรงนี้นะครับขา7ขา8นะครับไม่ก็ง่ายที่สุดก็ขา8อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับขา8อยู่ตรงนี้ง่ายที่สุดขา8ของ IC นะครับตรงนี้นะจะวิ่งมาถึงนี่เลยนะครับถึงละเรียบร้อยนะครับโอเคลองเต็มระบบกันเลยนะครับแบบนี้นะใส่เข้าไปนะครับอันนี้ยังไม่เปิดติ๊กนะยังไม่ทำให้ติ๊กทำงานนะครับเปิดนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดเสร็จนะครับเวลาที่ผมสั่งให้ติ๊กทำงานไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับก็มีสัญญาณพันมานะครับเนี่ยครับนี่นะอันนี้ถือว่าปกตินะครับเนี่ยปกติแล้วนะดูที่ไฟติ๊กครับไฟติ๊กหัวอาร์คตรงนี้ก็ยังไม่อาร์คอะไรเพราะว่าระบบเขายังไม่มีไฟนะปิดนะครับสมบูรณ์แล้วนะคราวนี้ลองเต็มระบบเลยนะครับลองแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดไฟอะไรเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับลองดูครับคราวนี้เปิดนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะครับคราวนี้ดูที่ตัวอาร์คครับคราวนี้3 2 1นี่ครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ต่อตรงแล้วนะครับต่อตรงแล้วนะนี่ครับโอเคเสร็จสมบูรณ์นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็มาทดสอบเครื่องกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับเปิดปิดระบบการทำงานของติ๊กหรือว่าตัวอาร์กอนนะครับด้านหน้าก็จะมีปุ่มควบคุมแก๊สนะครับตรงนี้นะแล้วก็ปุ่มปรับกระแสนะครับอันนี้ผมก็คงจะใช้ลักษณะเป็นเครื่องเชื่อม MMA ทั่วไปนะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับก็ดูที่ชิ้นงานของเรานะครับตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาก็จะไม่เชื่อมอะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องระบบติ๊กนะครับตอนนี้ผมปรับกระแสไว้ต่ำสุดนะครับลองดูนะก็จะกดดูนะครับ3 2 1นะครับก็จะปี๊ดนิดนึงนะครับเนี่ยไม่แรงนะเนี่ยไม่แรงนะครับประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้กดค้างเลยนะนี่ครับไม่แรงนะคราวนี้ปรับกระแสไว้ที่100 แอมป์นะครับลองดูครับคราวนี้ไปเลยเชื่อมได้แรงขึ้นนะครับโอเคปรับต่ำสุดนะคราวนี้นะครับนิดเดียวปรับกระแสไว้130คราวนี้แรงนะครับแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับโอเคครับสามารถเชื่อมได้ตามปกตินะครับ